สวัสดีครับผมแบชินดงครับเย้วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีการเล่นท่อนโซโล่เพลงเก็บไว้ของโลโมโซเน็กนะครับก็เพลงนี้อยู่ในคีย์ซีนะครับเดี๋ยวดูท่อนโซโล่กันเลยครับประมาณนี้ครับโน้ตจะโน้ตน้อยๆนะฮะไม่เยอะมากนะครับก็นะครับก็ลองดูกันก็ตอนแรกในสไลด์สาย1ครับแล้วก็มาจบที่ช่อง12สาย1นะครับแล้วก็มาที่สาย2นะครับช่องที่15ดัน1เสียงแต่ดันแบบค่อยๆดันครับแล้วก็มา13 15เอาใหม่นะครับตอนแรกต่อมาแล้วก็สาย1นะครับช่องที่12 13นะฮะแล้วก็มาก็เป็นสาย1อยู่ครับช่องที่10 13นะฮะแล้วก็12นะฮะตื้อๆๆ3โน้ตตอนนี้พอ10ช่อง12 2โน้ตแล้วก็สาย2ช่องที่10นะครับแล้วก็มาสาย2ช่องที่8 10นะครับแล้วก็สไลด์ไป13นะแล้วก็กลับมา10นะครับแล้วก็ช่อง8 10นะครับตอนแรกกลับสไลด์ช่อง13แล้วกลับมา10ก่อนนะครับแล้วก็80แล้วก็สาย1ช่องที่12 13นะครับแล้วก็เล่นคล้ายๆเดิมนะมาจบที่สาย2ช่อง10แล้วก็สาย1ช่องที่15แล้วก็13 12แฮมเมอร์ออนเป็น13แล้วเคลียร์ออกเป็น12ครับแล้วก็สาย2ช่อง15จะเป็นนะครับแล้วก็สาย2ช่องที่10สาย2ช่องที่13แล้วก็สาย1ช่องที่15ชุดสุดท้ายจะเป็นครับเล่นรวมกันทั้งชุดจะประมาณนี้นะครับตั้งแต่แรกเลยประมาณนี้แล้วกันครับโอเคพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ